โอ๊กกี้ไวน์คืออะไรเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมโน้ตจากสวอร์เซลันไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์โอ๊กกี้ไวน์นะครับก็คือเราจะใช้เรียกไวน์ที่มีกลิ่นของโอ๊กเยอะมากจนมันไปบดบังกลิ่นอื่นของไวน์ที่น่าสนใจไว้กลิ่นของโอ๊กเนี่ยหลักๆก็คือจะมีกลิ่นพวกกลิ่นโทสนะครับกลิ่นควันไฟนะครับกลิ่นสโมกกี้นะครับกลิ่นพวกช็อกโกแลตพวกเม็ดกาแฟนะครับแล้วก็กระทั่งวานิลานะครับซึ่งกลิ่นพวกนี้จริงๆคือถ้ามันมีในไวน์นะครับในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่เพิ่มมิติเพิ่มความน่าสนใจของไวน์ได้มากๆแล้วกลิ่นพวกนี้นะครับมันมาจากไหนมันเกิดจากการที่ไวน์เมกเกอร์นะครับเขาเอาไวน์เนี่ยเข้าไปบ่มในถังไม้ที่ทำจากไม้โอ๊กนะครับซึ่งไม้โอ๊กเนี่ยมันก็จะให้กลิ่นนะครับแล้วก็รสชาติกับตัวไวน์ซึ่งในตอนแรกเริ่มนะครับการที่เขาเอาถังโอ๊กมาใช้กับไวน์เนี่ยเขาไม่ได้เพื่อเพิ่มกลิ่นและรสชาตินะครับแต่กลายเป็นว่าเขาเอามาเพื่อใช้ในการขนย้ายไวน์นะครับเพราะอย่างที่บอกเมื่อก่อนเนี่ยในยุโรปนะครับเขาทำไวน์กันเยอะมากแล้วไม้โอ๊กเนี่ยมันเป็นไม้ที่เติบโตไปทั่วนะครับแล้วเป็นไม้เนื้อแข็งเขาก็เลยเอาไม้โอ๊กเนี่ยมาทำเป็นถังแล้วก็ใช้ขนไวน์นะครับเพื่อขายเพื่อไปเป็นเสบียงต่างๆนานาก็ดีนะครับแต่ปรากฏว่านะครับไวน์เนี่ยที่มันถูกขนโดยใช้ถังไม้โอ๊กเนี่ยรสชาติมันกลับดีขึ้นนะครับแล้วก็กลายเป็นที่นิยมขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็คือคนนะครับเราก็เลยนิยมที่จะเอาไวน์เนี่ยไปบ่มในถังไม้โอ๊กก่อนที่จะมาดื่มกันแล้วจริงๆแล้วนะครับโอ๊กเนี่ยให้อะไรกับไวน์นอกจากรสชาติแล้วก็กลิ่นบ้างโอ๊กนะครับเปลือกไม้โอ๊กเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีแทนนินอยู่สูงมากนะครับแทนนินก็คือความฝาดนั่นเองนะครับและแทนนินนะครับจริงๆก็คือเป็นสารแอนตี้ออกซิแดนต์ตามธรรมชาตินะครับซึ่งทำให้การที่ไวน์เนี่ยเป็นหมักในถังโอ๊กเนี่ยไวน์มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็จะมี texture มี body ที่ฟูมากขึ้นนะครับอันนี้คืออย่างที่2นอกเหนือจากรสชาติและกลิ่นนะครับอย่างที่3นะครับการที่เราเอาน้ำไวน์นะครับไปหมักในถังโอ๊กเนี่ยถังโอ๊กมันจะพรุนนะครับและออกซิเจนเนี่ยมันจะซึมเข้าไปได้แต่ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งตรงนี้มันทำให้ออกซิเจนเนี่ยค่อยๆเข้าไปทำปฏิกิริยากับน้ำไวน์นะครับทำให้ไวน์เนี่ยมัน develop และเกิด complexity ที่มากขึ้นง่ายๆก็คือมันเกิดเป็นโน้ตที่3นะครับกลิ่นที่3ของไวน์ขึ้นมาโดยโอ๊กหลักๆนะครับที่มาใช้ทำไวน์ที่มาใช้บ่มไวน์นะครับจะแบ่งเป็น2ค่ายด้วยกันนะครับค่ายแรกนะครับก็คือค่ายโลกเก่านะครับจะเป็นโอ๊กจากยุโรปนะครับซึ่งโอ๊กที่ดังที่สุดก็คือโอ๊กฝรั่งเศสนะครับชื่อเสียงของโอ๊กฝรั่งเศสนะครับข้อดีก็คือมันจะเป็นโอ๊กที่เกรนเล็กมากๆนะครับแล้วก็เรียกว่ากว่าจะเติบโตมาทำเป็นเอามาทำเป็นถังไม้โอ๊กได้เนี่ยก็คือใช้เวลาเป็น10 ปีเลยทีเดียวโอ๊กเกรนเล็กนะครับมันจะทำให้แทนนินที่ได้เนี่ยก็คือจะละเอียดมากกว่านุ่มนวลมากกว่าแล้วถังโอ๊กฝรั่งเศสนะครับหรือโอ๊กยุโรปเนี่ยก็คือจะเหมาะกับไวน์ที่ต้องการความซอฟต์ความนุ่มนวลนะครับอย่างพิโนนัวในแคว้นเบอร์กันดีเนี่ยก็มักจะนิยมหมักในถังโอ๊กฝรั่งเศสเป็นหลักเลยกับอีกค่ายหนึ่งนะครับก็คือโอ๊กของอเมริกานะครับความแตกต่างก็คือโอ๊กอเมริกาเนี่ยมันจะโตเร็วกว่าทำให้เกรนเนี่ยมันหยาบกว่าแต่ข้อดีนะครับก็คือมันจะทำให้ต้นทุนเนี่ยมันต่ำกว่าเยอะกับรสชาติของไวน์มันให้อะไรต่างกันมากก็คือแทนนินที่ได้จากโอ๊กอเมริกาเนี่ยมันจะหยาบกว่ามันจะหนากว่านะครับเข้มข้นกว่าวิธีการที่เขาแก้ก็คือเขาก็จะเอาถังไม้โอ๊กอเมริกาเนี่ยนะครับเขาไปโทสต์นะครับซึ่งโทสต์ของอเมริกาเนี่ยจะเป็นโทสต์ที่ยาวนานกว่าแล้วก็เข้มข้นกว่าโทสต์ของทางฝั่งยุโรปเพื่ออะไรเขาทำเพื่อให้เกรนนะครับหรือว่าแทนนินในโอ๊กของอเมริกาเนี่ยมันซอฟต์ลงนุ่มนวลมากขึ้นแต่ท้ายสุดมันก็ยังเข้มกว่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นไวน์ที่จะเอามาหมักกับถังโอ๊กอเมริกาเนี่ยมันก็จะเป็นไวน์ที่ค่อนข้าง powerful มากกว่ายกตัวอย่างเช่นคาร์บาเน่ซูยองนะครับจากแคว้นนาป้านะครับก็คืออันเนี้ยเป็นอะไรที่เหมาะกับอเมริกามากๆเพราะทำให้ไวน์มันแบบโอ้โหบิ๊กมันทำให้ไวน์มันมีกลิ่นมีอโรมาที่แบบ powerful มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคาร์บาเน่ซูยองจากนาป้าเลยทีเดียวทีนี้นะครับสำหรับสายวิสกี้นะครับหรือสายที่แบบชอบโอ๊กจัดๆเลยนะครับถ้าอยากจะดื่มไวน์ที่มีกลิ่นโอ๊กกี้หรือโอ๊กกี้ไวน์เนี่ยนะครับก็คืออย่างแรกนะครับก็แนะนำให้ไปลองชาโดเน่นะครับที่หมักในถังโอ๊กนะครับโดยเฉพาะชาโดเน่จากแคว้นนาป้าเนี่ยคือขึ้นชื่อมากๆเรื่องกลิ่นที่โทสนะครับกลิ่นแบบ
มะพร้าวคั่วเผามาแบบจัดๆวานิลาเต็มๆนะครับชาโดเน่จากนาป้าเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ให้ชัดเจนมากๆนะครับอย่างที่2นะครับเมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือเป็นพวกนาป้านะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคาร์บอเน่ซูวิยองก็ดีนะครับหรือว่าชีรัสก็ดีซึ่ง2ตัวนี้เป็นไวน์ที่เขาเรียกว่าเฮฟวี่อยู่แล้วนะครับและแทนนินเยอะอยู่แล้วพอมาเจอกับโอ๊กโดยเฉพาะโอ๊กอเมริกาเนี่ยทำให้กลิ่นของโอ๊กเนี่ยมันยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นอะไรที่เหมาะกับคนที่ชอบโอ๊กกี้ไวน์มากๆนะครับส่วนทางฝั่งยุโรปนะครับเขาจะไวน์ส่วนใหญ่จะมีความโอ๊กกี้น้อยกว่าเพราะเขาจะให้ความสำคัญกับคาแรคเตอร์ขององุ่นค่อนข้างมากนะครับแต่มันก็จะมีอย่างบางเขตคลาสสิกนะครับที่จะมีไวน์ที่ออกค่อนข้างโอ๊กกี้อยู่ก็มีเป็นต้นว่าบอร์โดนะครับโดยเฉพาะบอร์โดบ้านที่แบบทำสไตล์ออกโมเดิร์นนิดนึงก็จะใช้โอ๊กใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นถังขนาดเล็กแล้วก็จะใช้เวลาในการเอจจิ้งในโอ๊กเนี่ยยาวนานนะครับตรงนี้ก็คือจะมีความโอ๊กกี้ยัดได้นะครับหรือว่าจะเป็นในแคว้นบาโรโรนะครับซึ่งในยุคสมัยหนึ่งก็คือจะเป็นสงครามกันเลยนะครับระหว่าง traditionalist กับพวก modernist นะครับก็คือ traditionalist นะครับก็คือจะใช้โอ๊กสลาโวเนียนนะครับจากโครเอเชียนะครับเป็นโอ๊กขนาดใหญ่นะครับและเป็นโอ๊กที่ค่อนข้างเป็นกลางก็คือจะไม่ได้ให้รสชาติแล้วก็กลิ่นกับไวน์มากนักกับคนที่เป็นกบฏมาในยุคใหม่นะครับก็คือเป็นสายโมเดิร์นนะครับก็คือแทนที่จะใช้โอ๊กถังใหญ่นะครับก็คือจะเป็นใช้โอ๊กฝรั่งเศสนะครับถัง225ลิตรนะครับเล็กกว่าแล้วก็ใช้โอ๊กที่ใหม่กว่าแล้วก็มีเวลาในการหมักยาวนานกว่านะครับตรงนี้ก็คือไวน์สายโมเดิร์นในบาโรโรนะครับก็คือจะเป็นอะไรที่ได้กลิ่นของโอ๊กแล้วก็มีความโอ๊กกี้มากกว่านะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับเขาก็จะมีทางสายกลางนะครับก็คือ tradition กับ modern มาบวกกันก็จะเป็นมีทั้งฟรุตนะครับแล้วก็มีโอ๊กในตัวด้วยสำหรับผมนะครับส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ไม่ได้ชอบโอ๊กขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆคือไวน์เนี่ยมันมีส่วนประกอบมีกลิ่นมีรสชาติอะไรที่มันน่าสนใจมากๆเพียงแต่ว่าโอ๊กเนี่ยนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มิติของไวน์ให้รสชาติของไวน์มันมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีจุดพอดีนะครับเป็นบาลานซ์ระหว่างกลิ่นของผลไม้ก็ดีนะครับกับกลิ่นของโอ๊กแล้วก็เท็กเจอร์ที่ได้จากโอ๊กขึ้นมาและจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับจะมีหลายๆครั้งเลยนะครับที่เราไปดื่มไวน์แบบตัวท็อปนะครับที่เขาใช้โอ๊กค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะใช้โอ๊กเยอะไปมากเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่าพอมันมาถึงจุดหนึ่งนะครับที่ไวน์มันเอจจิ้งมาได้พร้อมแล้วนะครับปรากฏว่าโอ๊กนะครับมันซอฟต์ลงเยอะมากและกลายเป็นว่าโอ๊กที่ได้นะครับหลังจากที่ไวน์เดเวลลอปเนี่ยมันกลับทำให้ไวน์เนี่ยมันบาลานซ์ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของโอ๊กเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นฝีมือของไวน์เมกเกอร์เลยทีเดียวแล้วก็เป็นเรื่องที่สำหรับคนดื่มไวน์อย่างเรานะครับก็คือต้องอดทนมากๆนะครับรอวันที่โอ๊กนะครับมันอินทิเกรตเข้าไปกับน้ำไวน์ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับและรับรองว่าเราจะได้ดื่มไวน์โอ๊กกี้นะครับที่ละมุนนุ่มมากๆสุดท้ายนะครับอย่าลืมมาแชร์กันใต้คลิปนะครับว่าไวน์โปรดของคุณนะครับจะเป็นไวน์ที่ทำจากโอ๊กอเมริกันนะครับหรือโอ๊กฝรั่งเศสนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ